ให้แบบนู้นเหรอแบบเนี้ยแบบเนี้ยนี่แบบนี้เนี่ยนี่ต้องแบบนี้ไอ้นี่มันเป็นทำอะไรเบงอะ หลังวัว อะไรฝังวัวฝังทำไมอะ